พี่วอเลยเหรอมันไม่มีอยู่ในหัวเลยอะอาชีพอื่นนะเราควรไปมองตัวตนของเขาดีกว่าไหมดีกว่ามามองรสนิยมทางเพศคุยเลยจีบเลยเพราะเราไม่สามารถที่จะให้ทุกคนบนโลกนี้คิดเหมือนเราได้อะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือเขาหน้าตาดีครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของเพชรพิกนะครับวันนี้นะครับเราจะมา Q&A กันนะครับเพราะว่าเพชรก็ได้ตั้ง IG ไว้นะครับผมแล้วก็ให้ถามคำถามเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบกันวันนี้นะครับในแต่ละคำถามนั่นเองครับผมคือจริงๆไม่ค่อยอยากให้เวลาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังอยากจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันนี้คืออาชีพหนึ่งที่เราสนใจเราตั้งใจเข้าวงการมาเพื่อที่จะเป็นอาชีพนักแสดงเราก็อยากมีผลงานให้ทุกคนได้ดูไปเรื่อยๆรวมถึงเราก็จะได้แสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็นไปเรื่อยๆครับเมนเลยเหรอก็ใช้คำว่ารู้จักกันแล้วกันนะครับผมรู้จักวอมานานมากแล้วนะครับก็ถ้าเกิดจะให้เล่านะก็ย้อนกลับไปประมาณเพชรปี2ปี3นะตอนนั้นเพชรรู้จักกับพี่สนุกแบบว่ามีโปรเจกต์ที่อยากจะทำด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากลองทำซีรีส์ตอนนั้นก็เลยได้รู้จักกับวอมีนแล้วก็ซิงแจนเฮซึ่งแจนเฮรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าทำพิธีกรด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีน้องบีมแล้วก็เนี่ยมีเพชรแล้วก็พี่สนุกหลายๆคนก็เลยทำงานด้วยกันณตอนนั้นแล้วก็รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าคนนะครับคือทำงานในวงการหมดเลยเพชรก็คือมาสุดท้ายอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมเพชรถึงรู้จักพวกเขาเหล่านี้ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับผมก็กินข้าวคนเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดกินข้าวกับเพื่อนก็สนุกอีกแบบอะไรเงี้ยก็ได้จอยกันก็จริงๆก็ชอบทั้งคู่แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับจริงๆแล้วเพชรเคยไปแคสช่องหนึ่งมานะแคสตอนนั้นแคสติดแล้วก็เข้าไปเป็นเด็กในสังกัดได้อยู่ในวงการเล็กๆน้อยๆมีอะไรทำบ้างอะไรเงี้ยทำให้แบบรู้จักคนนั้นคนนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจนสุดท้ายเราก็ออกมาแล้วเราก็เริ่มแบบว่าหาแคสติ้งแล้วก็แคสไปแคสมามันก็ไม่ได้สักทีจนมีอันนึงเราได้ไปแคสแล้วเราก็ได้แต่ว่าตอนนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้โปรเจกต์นั้นไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องทิ้งโปรเจกต์นั้นไปอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้แน่ๆณโมเมนต์ตอนนั้นนะอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเราก็ได้ไปแคสออกซิเจนเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆที่ทำให้เพชรได้เข้าวงการแต่ว่ามันก็อายุ26แล้วก็ถือว่าเข้าวงการช้าประมาณนึงเลยครับเอาตามตรงจากใจจริงเลยนะตั้งแต่เกิดมาอาชีพที่ใฝ่ฝันก็คือนักแสดงแล้วก็ดาราเลยครับผมมันไม่มีอยู่ในหัวเลยอาชีพอื่นนะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าทำไมนะครับเพชรรู้จักน้องออมตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับก็น้องออมมาเป็นวิทยาศาสตร์รุ่นที่30ซึ่งเพชรรุ่นที่27เพชรก็เลยได้สอนน้องออมในตอนนั้นนะครับผมสุดท้ายน้องก็ได้ไปเป็น BNK เนาะแล้วเสร็จแล้วน้องก็ประสบความสำเร็จตอนนี้ไปเป็นกัปตันที่ CGM48 เรียบร้อยแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยเพชรรักน้องออมมากเพราะว่าออมเป็นคนที่เก่งออมเป็นคนที่ขยันแล้วออมเป็นคนที่ตั้งใจในช่วงที่เพชรพาน้องไปคัดลีดมหาลัยน้องแบบเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยในวันที่น้องไม่ได้นะตอนนั้นเพชรร้องไห้เลยนะแล้วน้องก็ร้องไห้เศร้ามากอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้น้องก็ประสบความสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆกับน้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนเก่งแล้วเราก็อยากให้น้องได้ไปไกลขึ้นเรื่อยๆมีครับก็ด้วยความที่เป็นคนซุ่มซ่ามมากเหตุการณ์ที่จำได้ขึ้นใจเลยก็คือเล่นเตยด่านแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราต้องวิ่งหลบเก็ตปะแล้วพอวิ่งหลบแบบฉลับซ้ายไปเว้ยทีเนี้ยมันไปโดนกับเขาเรียกว่าอะไรท่อประปาท่อวาล์วน้ำหน้าบ้านแล้วมันก็ไปสะดุดปึ้งล้มปั้งทุกอย่างกระจายซอยทั้งซอยตรงนั้นน้ำท่วมแล้วประเด็นคือมันไม่ใช่วาล์วน้ำบ้านตัวเองด้วยนะวาล์วน้ำบ้านเพื่อนครับแล้วแต่อารมณ์อีกแล้วแล้วแต่สถานการณ์อีกแล้วนะครับผมก็บางที่เที่ยวคนเดียวได้บางที่เที่ยวกับเพื่อนสนุกกว่าเป็นคนใช้จ่ายน้อยมากก็พยายามใช้จ่ายให้น้อยที่สุดส่วนไหนก็จะออกไปซื้อกับข้าวแล้วก็พยายามซื้อมื้อเที่ยงแล้วก็สามารถกินมื้อเย็นได้เลยอะไรเงี้ยคือพยายามออกไปรอบเดียวแล้วก็ซื้อทีเดียววันหนึ่งไม่เกิน150 บาทรวมค่าเดินทางด้วย
คำถามนี้จุดเริ่มต้นแรกเลยนะก็คือเรารู้สึกว่าเวลาเราออกไปนู่นไปนี่ไปทำกิจกรรมแม้กระทั่งของตัวเองหรือว่าไปกับเพื่อนเราก็แค่อยากเก็บภาพบรรยากาศแบบนั้นเอาไว้คือเราก็เป็นคนชอบเล่น IG อยู่แล้วแต่พอเก็บภาพมันก็คือมันก็แค่ภาพแต่ถ้าเกิดเราเก็บเป็นวิดีโอมันก็จะเป็นโมเมนต์ที่บางทีมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เวลาเราย้อนกลับไปดูอะไรเงี้ยมันก็จะมีภาพเป็นแบบเป็นเหตุการณ์ให้เราได้เห็นเราก็เลยอยากจะเก็บมันไว้จนสุดท้ายมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมารู้จักเราได้จากในตัวตนเรารู้จักในเพื่อนเราทั้งการตัดต่อที่เราตั้งใจก็เลยเริ่มมาทำจริงจังมายิ่งขึ้นครับอยากได้บทดราม่าหน่อยอยากเล่นแบบดรามาติกถ้าเป็นโรแมนติกดราม่าก็โอเคครับวงแรกเลยใช่ไหมวงแรกเริ่มที่เข้าสู่วงการ K-pop 2PM ครับเราเพิ่งได้รับอิทธิพลเกาหลีมาแบบบูมจัดเลยก็ตอน Nobody ของ Wonder Girl แล้วทีเนี้ยเพื่อนเพจที่รู้จักกับเขาเป็น Cassiopeia มันก็เลยทำให้เรารู้จักดงบังแล้วก็รู้จัก SJ ตามมาแล้วตอนนั้นก็เป็นแบบ Girl Gen อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าพอเราไปดู 2PM อะไรเงี้ยตอนแรกเราไม่ได้สนใจหรอกแล้วก็เห็นพี่นิชคุณอยู่ใน 2PM เราก็ลองไปดูสุดท้ายก็เราชอบแนวเพลงบวกกับเราชอบจุนโฮตอนนั้นเป็นจุนโฮก็นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ชอบ K-pop นะครับก็คือ 2PM แล้วก็ได้เต้น cover ด้วยนะครับเริ่มต้นเลยที่เพจชอบ ABC อะด้วยความที่เพจไปดูจะเป็นติ่งเพราะรีแอคของหนังหน้าโรงมันเด้งฟีดขึ้นมาเป็น ABC ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจแล้วเราก็ไปดูแฮชแท็กแล้วก็มีคนโพสต์คลิปโรเซนคิสของเดวีเราก็แบบเฮ้ยวงนี้แบบน่าสนใจว่ะเราก็เลยลองเข้าไปดูคลิปเต็มแล้วก็เลยรู้สึกแบบวงนี้แบบมีอะไรที่ตรงกับเราในความชอบของเราหลายๆอย่างทั้งไลฟ์สไตล์รสนิยมการแต่งตัวการแต่งเพลงอะไรหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเราเอนจอยกับวงนี้มากๆพอยต์แรกที่เราชอบเลยก็คือชอบดงพูดง่ายๆก็คือเขาหน้าตาดีครับ ก็คือแบบชอบตั้งแต่แรกเห็นเลยว่าว่ะคนนี้ดีว่ะแล้วพอเราตามมาเรื่อยๆนอกจากเขาแบบเป็นคนหน้าตาดีแล้วเขายังเก่งด้วยก็แต่งเพลงได้แล้วเขาก็เป็นฟีลแบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบคนนี้มากที่สุดแล้วอยากดูคอนเสิร์ต ABC ไหมอยากมากครับผมและเพชรก็เสียดายมากเพราะว่าเพชรมาชอบ ABC หลังจากที่เขาประกาศคอนตอนมีนาที่จะมาไทยแต่สุดท้ายคอนก็เลื่อนอยู่ดีเพราะว่าโควิดก็เสียดายที่แบบรู้จักเขาช้าไปถ้ารู้จักเขาเร็วกว่านี้เราก็คงไปดูเคคอนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้เจอทุกคน5คนพร้อมกันอะไรเงี้ยครับตอนนี้นะครับเวลาถ่ายรูปนะครับใช้ของ Canon ครับ 750D ซึ่งไม่ได้เป็น full frame ด้วยแล้วเพชรก็ใช้เป็นเลนส์ฟิก 1.8 นะฮะในการถ่ายรูปทุกครั้งตอนนี้เริ่มอยากหากล้องใหม่ที่มันแบบถ่ายง่ายขึ้นโดยที่ระยะมันได้แล้วมันก็ละลายหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รอก่อนต้องเก็บเงินก่อนตอนนี้มุ่งเน้นตัดวิดีโอก่อนนะฮะผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่กล้าบอกใครครับถ้าเกิดเพจชอบใครปุ๊บคือบอกเลยแล้วก็คุยเลยจีบเลยถ้าเขาไม่ชอบคือจบถ้าเขาไม่ชอบแล้วก็โอเคเปลี่ยนชอบก็แค่บอกถ้าเกิดแอบชอบไปเรื่อยๆมันก็เท่านั้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เจอนะหรือว่ามีโอกาสได้คุยอะไรเงี้ยก็บอกเลยแต่ถ้าเกิดเจอใน IG เราก็อาจจะแบบมีทริคนู่นนี่นั่นในการที่แบบทักไปหน่อยนั่นนี่นั่นเขาตอบก็โอเคถ้าไม่ตอบก็โอเคก็คือมันไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับง่ายๆเลยครับก็ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสแล้วก็ระมัดระวังตัวเองนะครับอยู่บ้านก็พยายามอย่าให้ป่วยนะครับผมใครมีวิตามินก็กินอาหารให้ครบ5 หมู่พักผ่อนให้เพียงพออย่าให้ตัวเองไม่สบายแค่นั้นเองครับนี่ก็คือเซฟตัวเองที่สุดแล้วครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับอันดับแรกคือลิปมันครับเพชรติดมากๆครับผมเวลาออกจากบ้านตอนนี้ก็ใช้เป็นของเบลลี่บราวน์อยู่อันที่2ต่างหูครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือต้องฉีดน้ำหอมครับก่อนออกจากห้องนะแน่นอนครับเสกเงินไม่จำกัดครับวันหนึ่งเราก็จะเสกให้จนเราสามารถมีชีวิตได้อยู่จนตายเลยครับผมเพชรรู้จักกับน้องฟลุ๊กมาตั้งแต่แบบน้องยังเด็กเลยอะตั้งแต่แบบเพชรอยู่ปี1ปี2เลยครับจำไม่ได้แล้วว่าเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่แต่ว่าณตอนนั้นก็ที่เพชรทำงานที่เก่าอะเราก็เลยแบบว่าได้วนเวียนได้เจอน้องเราก็รู้จักน้องจากตีมาอีกทีนึงก็คือรู้จักกันมานานมากประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับก็เคยไปเที่ยวนู่นนี่นั่นด้วยกันน้องจะมาออกช่องไหมเดี๋ยวลองไปชวนดูรู้จักแบงค์ในวันรับปริญญาของก้าวหน้านะครับผมเป็นวันที่เจอแบงค์ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยดื้อใช้ได้เลย เป็นเด็กที่แบบมีอะไรเงี้ยน้องเขาเป็นคนเฟรนลี่ไงเราก็เลยอยากลองชวนมาออกบล็อกเราไปมาก็ก็มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันมีความคิดความอ่านคล้ายๆกันถึงแม้จะเป็นเด็กแค่อายุ17อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าน้องก็โตแล้วก็มีความคิดอะไรที่แบบคล้ายๆกับเราก็เลยชวนออกบล็อกบ่อยนะครับบวกกับว่าแบงค์ช่วยพูดเยอะด้วยแหละดีคือเพชรชอบคนที่เฟรนลี่แล้วเพชรก็ชอบคนที่ไม่คิดอะไรมากครับผมแล้วก็ไม่นินทากันครับช่วงมหาวิทยาลัยครับคุ้มมากครับคุ้มกับกิจกรรมคุ้มกับการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยครับยกเว้นการเรียนครับ
ก็คือเดี๋ยวจะซื้อบ้านเพราะว่ามันก็เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะถ้าเกิดเรามีบ้านเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณย่าไปเที่ยวครับเพราะว่าบอกกับตัวเองไว้ตลอดว่าถ้าเกิดเรามีเงินเราอยากจะพาย่าไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไม่ก็ต่างประเทศเพราะว่าย่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับคุณย่าครับกับทุกคนที่อยู่รอบข้างที่อยากจะเห็นเราเนี่ยประสบความสำเร็จครับในออกซิเจนนะมีทั้งหมด29คิวเพชรออก27คิวนะครับผมแล้วแทบจะทุกคิวเลยเกือบ 100% นะก็คือเพชรตั้งแต่6 โมงเช้ายัน4 ทุ่มเพราะว่าบทพี่กรีเยอะมากเอาจริงๆเพชรเอนจอยกับการทำงานตอนออกกองมากถึงแม้ว่าจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เพชรก็รู้สึกว่าเราได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันเวลาออกกองคือวันที่เพชรไม่ได้แตะโทรศัพท์มือถือเลยรู้สึกเอนจอยกับการอยู่ในบทคาแรคเตอร์แบบนั้นมากๆรู้สึกชอบกับการแสดงมากๆกองก็สนุกดีครับด้วยความที่กองออกซิเจนเพชรมีบทเยอะด้วยแหละแล้วเพชรก็ได้เจอคนหลายๆคนมันเลยทำให้มีการทำงานที่หลากหลายกับคนหลายๆแบบอะไรเงี้ยมันก็เป็นการสนุกแบบอีกแบบหนึ่งเลยครับคิดว่าน่าจะเป็นพี่บอสครับแล้วก็พี่ทีเพราะว่ามีอะไรไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอะไรอย่างที่คนรู้กันนะครับผมก็ไลฟ์สไตล์เพชรกับพี่บอสก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะครับผมส่วนพี่ทีก็เป็นพี่ที่มหาลัยของเพชรอยู่แล้วก็คุยกันง่ายส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องงานนะครับผมแล้วก็ปรึกษาชีวิตกันบ้างครับ5อีโมจิที่เพชรใช้บ่อยมากอีโมจิหนึ่งนะครับอีตาแบบหัวใจแล้วก็ยิ้มแล้วก็นี่เป็นน้ำตาแล้วก็วิงวิงแล้วก็อีโมลิง เราคิดว่ามันคือความเหมาะสมในสถานการณ์นั่นแหละเหมือนกับที่ทุกคนก็น่าจะเคยได้เรียนมาแหละเนาะเกี่ยวกับการวางตัวในสังคมนี่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เราควรรู้ว่าณเวลาไหนคือเวลาส่วนตัวของเขาและณเวลาไหนเราสามารถพูดคุยกันหรือว่าเจอกันได้เพชรคิดว่าอยู่ที่คนแล้วอันเนี้ยบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะเราไม่สามารถที่จะให้ทุกคนบนโลกนี้คิดเหมือนเราได้แต่เราแค่รับรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกและอะไรคือสิ่งที่ผิดและเราก็ทำในสิ่งที่ถูกถ้าเราเห็นใครทำสิ่งที่ผิดเราก็ทำได้แค่เตือนเขาและบอกเขาแต่เราไม่สามารถบังคับให้เขากลับมาทำในสิ่งที่ดีได้ถูกปะเพราะไม่งั้นทุกวันนี้ก็คงไม่มีคำว่าโจรก็ดีนะครับผมถ้าเกิดทุกคนแบบว่ากลับมามองเห็นเรื่องความส่วนตัวในหลายๆอย่างเกี่ยวกับศิลปินคือมันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเพชรเองด้วยหรอกแต่ก็หลายๆคนศิลปินหลายๆคนบางมุมเขาก็อยากจะมีโลกส่วนตัวบ้างต้องให้เกียรติแล้วก็เข้าใจในทุกๆคนนั่นแหละทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากคำว่าเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเองครับยาวแน่เลยครับเอาเป็นแบบว่าความคิดของตัวเพชรเองนะครับความคิดของตัวเองเลยล้วนๆนะก็ในความคิดของเพชรเองเพชรรู้สึกว่าจริงๆแล้ว LGBTQ มันไม่ควรมีคำนี้เกิดขึ้นมาด้วยซ้ำเรารู้สึกแค่ว่าคำว่าเพศชายกับเพศหญิงคำนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อบอกว่าอันนี้คือเพศชายอันนี้คือเพศหญิงแต่เขาไม่ได้บอกว่าเพศชายจะต้องชอบกับเพศหญิงหรือว่ารักกับเพศหญิงเท่านั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องพอเรารับอิทธิพลอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเพศชายชอบกับเพศชายแล้วเขามีรสนิยมทางเพศแบบนี้เราก็จะต้องจำกัดความเขาเป็นแบบ LGBTQ แล้วต่อไปเรื่อยๆหรอเราควรมองกลับมาว่าให้คนทุกคนยอมรับรสนิยมทางเพศเราควรมามองที่ความรู้สึกดีกว่ากับการที่เราจะชอบใครสักคนคนหนึ่งมันคือรสนิยมส่วนตัวและทุกคนไม่ควรมารู้สึกว่ามันแปลกหรือมันผิดเราควรมองอะไรที่มันลึกกว่านั้นมากกว่าการที่มามองว่าเฮ้ยทำไมยูชอบผู้ชายวะเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เขาชอบด้วยกันวะเราควรไปมองตัวตนของเขาดีกว่าไหมดีกว่ามามองรสนิยมทางเพศแล้วก็เอามาคิดเรื่องฉันไม่อยากคบกับคนคนนี้เลยเขาชอบแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ปะวะอะไรเงี้ยเราควรกลับมามองต้นตอดีกว่าเราต้องมานั่งสร้างคำจำกัดความมาให้รสนิยมการชอบใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความคิดของเพชรนะครับไม่รู้พูดรู้เรื่องไหมแต่สิ่งที่เพชรต้องการจะบอกก็คืออยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสที่ความเป็นคนมากยิ่งขึ้นโดยที่การเลือกคบคนไม่ต้องมานั่งแคร์ว่ารสนิยมทางเพศของเขาจะเป็นอะไรแล้วเราต้องมาจำกัดมันไปเรื่อยๆนี่ก็เป็น Q&A ครั้งแรกเลยปะครั้งที่2แล้วสิครั้งที่2แล้วนะครับผมสำหรับช่องของเพชรพีคนะครับวันนี้ก็มาตอบเกือบ30คำถามเลยนะครับอันไหนตอบไม่ดีก็ให้อภัยกันด้วยนะครับเราก็ตอบมาจากความคิดของเราจริงๆถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากให้มีต่อก็กดไลค์กันเยอะๆกดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวก็จะมานั่งอ่านแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือว่าเพิ่งมารู้จักเพจจากคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องเพจพีคนะครับผมแล้วก็ตามไปที่ Instagram ของเพจได้นะครับ PTCHPIGZ เหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไว้เจอกันครับ